จังหวัดหนองคายมีคลื่นลมแรงอากาศหนาวเย็นอย่างรวดเร็วอีกรอบหนึ่งนะคะก็ส่งผลกระทบกับเรือเล็กสัญจรในแม่น้ำโขงแล้วก็การหาปลาค่ะอากาศที่จังหวัดหนองคายครับมีลมพัดกระโชกแรงแล้วก็อากาศหนาวอีกรอบนะครับโดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับจนทำให้เกิดคลื่นลมแรงในแม่น้ำโขงครับซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบกับปลากระชังที่เกษตรกรเลี้ยงในแม่น้ำโขงแล้วเนี่ยก็ยังได้ส่งผลกระทบกับเรือเล็กนะครับที่สัญจรในแม่น้ำโขงในช่วงนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงเรือที่ขนสินค้าและก็ผู้โดยสารระหว่างไทยลาวที่ด่านท่าเรือหายโศกในเขตเทศบาลเมืองหนองคายที่ต้องมีการลดปริมาณการบรรทุกให้น้อยลงและต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญในการขับเรือและก็ต้องใช้ความระวังในการเดินเรือมากขึ้นนะครับหากไม่มีความจำเป็นชาวบ้านก็จะงดใช้เรือเล็กในการสัญจรในช่วงนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คลื่นลมแรงยังได้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ประกอบอาชีพหาปลาในแม่น้ำโขงช่วงนี้ส่วนใหญ่งดการออกหาปลานะคะเนื่องจากเกรงอันตรายที่คลื่นลมแรงจะทำให้เรือล่มได้อีกทั้งยังเป็นการพัดทุ่นตาข่ายดักปลาจนทำให้เกิดความเสียหายได้อีกด้วยค่ะลมแรงนี่อันตรายนะใช่คลื่นดูสิก็บังคับเรือยากด้วยนะครับ